ครับพี่น้องมื้อนี้ตาเอ็มพะมาเบิ่งผักหวานต้นเก่าแล้วพี่น้องเป็นจังไดหลังจากเก็บแล้วช่วงนี้โดดแล้วพี่น้องบ่ได้มาเก็บบ้างนะเพิ่นมาเก็บแกงเลยช่วงนี้พี่น้องงามบ่ครับงามบ่พี่น้องโอ้ยว่าสวยสุดเลยหาน้ำมาแกงใส่ให้เห็นบ่พี่น้องสูงต้นผักหวานพี่น้องเอ้ยงามคักงามเลยผักหวานไหมพี่น้องปลูกไว้ก็ได้กินเด้อว่ามันบ่ได้กินปลูกไว้ก็งามครับตัวอยู่ผักหวานปลูกพี่น้องผักหวานป่าน่ะคือว่าเอามาปลูกไว้งามครับมันมีต้นต้องอาศัยต้นที่ขึ้นเทียมน้ำเป็นมาพี่น้องเบิ่งรีวิวให้เบิ่งพี่น้องต้นผักหวานมันปลูกยังไงครับฝนตกมันไม่ออกครับออกหลายเห็นไหมพี่น้องโอ้ปลายยอดงามครับพี่น้องทำนี่เด้อให้เบิ่งต้นผักหวานงามๆพี่น้องมื้อนี้รีวิวให้เบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะถ้าเอ็มสิครับไปเบิ่งหยังมื้อหน้าจะไปติดตามกันเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ